วัสดีครับลองทายกันเล่นๆดูไหมครับว่าถ้าถามว่าจังหวัดไหนในไทยเนี่ยรวยที่สุดคำตอบอาจจะไม่ใช่กรุงเทพอย่างที่เราท่านคิดกันนะครับสวัสดีค่ะใช่เลยค่ะหลายคนอาจจะนึกถึงกรุงเทพก่อนเป็นอันดับแรกเนาะแต่ว่าข้อมูลจริงๆเนี่ยอาจจะทำให้เราต้องมองภาพเศรษฐกิจไทยในมุมใหม่เลยค่ะครับเรากำลังจะดูข้อมูลจากไหนนะครับวันนี้ค่ะจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสชนั่นเองค่ะเราจะใช้ตัวชี้วัดที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์มูลค่าจังหวัดต่อหัวหรือ GDP per capita GDP per capita ค่ะพูดง่ายๆก็คือมูลค่าเศรษฐกิจเฉลี่ยที่คนคนหนึ่งในจังหวัดนั้นๆสร้างขึ้นมายิ่งตัวเลขนี้สูงก็ยิ่งสะท้อนว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจในจังหวัดนั้นคึกคักมากค่ะเข้าใจแล้วครับแสดงว่ายิ่งสูงยิ่งดีว่างั้นเถอะในทางเศรษฐกิจนะครับ ใช่ค่ะในทางเศรษฐกิจและข้อมูลชุดนี้ที่เราจะมาเจาะลึกกันเนี่ยมีเรื่องน่าสนใจซ่อนอยู่เหมือนกัน เราจะมาดูกันว่า10จังหวัดที่ GDP ต่อหัวสูงสุดเนี่ยคือที่ไหนกันบ้าง แล้วอะไรแบบว่าอะไรเป็นเคล็ดลับความมั่งคั่งของจังหวัดเหล่านั้นที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะคือแชมป์อันดับหนึ่งครับไม่ใช่กรุงเทพค่ะแต่ว่าเป็นจังหวัดระยองระยองใช่ค่ะจังหวัดระยองครองตำแหน่งนี้มาต่อเนื่องยาวนานถึง20ปีซ้อนเลยนะคะตั้งแต่ปี2547จนถึงข้อมูลล่าสุดเลยโห20ปีนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยโอเคงั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ระยองยืนหนึ่งได้นานขนาดนี้ทั้งที่กรุงเทพก็เป็นศูนย์กลางแทบทุกอย่างเลยค่ะปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะคะคือการที่ระยองเนี่ยเป็นฐานการผลิตปิโตรเคมีที่แบบว่าเข้มข้นมากๆแล้วก็ครบวงจรจริงๆโดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธซึ่งมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจต่อหัวได้สูงมากๆค่ะเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมประเภทอื่นหรือแม้แต่ภาคบริการที่หลากหลายมากๆในกรุงเทพเองก็ตามอ๋อ ค่ะการลงทุนมหาศาลในอุตสาหกรรมที่มันเฉพาะทางมากๆแบบนี้ละค่ะคือหัวใจหลักเลยเข้าใจแล้วครับ คือเป็นความมั่งคั่งที่มาจากอุตสาหกรรมหนักมูลค่าสูงมากๆจริงๆ แล้วจังหวัดอื่นๆในท็อป10ล่ะครับ ลักษณะคล้ายๆกันไหม หรือว่าต่างกันยังไงบ้างครับ แน่นอนค่ะกรุงเทพก็ยังติดอันดับสูงอยู่แล้วนะคะด้วยความเป็นศูนย์กลางทั้งธุรกิจการเงินการบริหารบริการต่างๆคือครบวงจรมากๆเรียกว่าเป็นหัวใจเศรษฐกิจในอีกรูปแบบหนึ่งครับ แต่ว่า GDP ต่อหัวก็ยังเป็นรองระยองอยู่ค่ะน่าสนใจครับที่ระยองยืนหนึ่งด้านอุตสาหกรรมหนักไปเลย แล้วจังหวัดอื่นในกลุ่ม EEC ล่ะครับอย่างชลบุรีฉะเชิงเทราที่ก้อนนิ้นอุตสาหกรรมเหมือนกัน มีความแตกต่างกันไหมในแง่การสร้าง GDP ค่ะชลบุรีฉะเชิงเทราและระยอง3จังหวัดนี้เป็นจังหวัดหลักในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ครับ EEC ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นโครงการหลักของรัฐบาลเนาะที่มุ่งส่งเสริมอุตสาหกรรมแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่นี้จังหวัดเหล่านี้จะมีความหลากหลายของอุตสาหกรรมมากกว่าระยองหน่อยค่ะมีทั้งนิคมอื่นๆมีท่าเรือขนส่งมีคลังสินค้าเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์แล้วก็ฐานการผลิตสำคัญอื่นๆอืม แต่ GDP ต่อหัวอาจจะไม่สูงเท่าระยองที่เขาเน้นปิโตรเคมีมูลค่าสูงมากๆเป็นหลักไปเลยนอกจากกลุ่ม EEC แล้วมีจังหวัดไหนอีกบ้างครับที่ติดอันดับเข้ามาก็จะมีกลุ่มจังหวัดอุตสาหกรรมที่เติบโตต่อเนื่องนะคะ อย่างเช่น พระนครศรีอยุธยา สระบุรี แล้วก็ปราจีนบุรี กลุ่มนี้ก็จะมีโรงงานขนาดใหญ่จำนวนมาก ควบคู่ไปกับการเกษตรเชิงพาณิชย์ด้วย ครับแล้วก็มีอีกกลุ่มคือจังหวัดปริมณฑลที่ได้เปรียบเรื่องความใกล้กรุงเทพอย่างสมุทรสาครแล้วก็นครปฐมซึ่งก็เป็นฐานผลิตอาหาร การแปรรูปสินค้า แล้วก็การขนส่งที่สำคัญค่ะ ฟังดูแล้วปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆเลยก็คือภาคอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะที่เน้นมูลค่าสูงๆหน่อยแล้วก็เรื่องความเชื่อมโยงกับกรุงเทพหรือไม่ก็ EEC มีจุดสำคัญที่เราต้องไม่ลืมกันนะคะ ครับคืออะไรครับคือตัวเลข GDP ต่อหัวเนี่ยมันวัดความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะมันไม่ได้บอกเรื่องคุณภาพชีวิตทั้งหมดอ๋อหมายความว่า GDP สูงปรี๊ดไม่ได้แปลว่าชีวิตดีเสมอไปอย่างนั้นเหรอครับใช่ค่ะใช่เลยเพราะว่า GDP สูงลิ่วเนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยทางเศรษฐกิจเนาะมันไม่ได้แปลว่าทุกคนในจังหวัดนั้นๆจะมีชีวิตที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีพร้อมเสมอไปครับ
อาจจะมีความเหลื่อมล้ำในการกระจายรายได้ซ่อนอยู่ก็ได้ หรือค่าครองชีพอาจจะสูงตามไปด้วย หรืออาจจะมีประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราต้องพิจารณาควบคู่กันไปอีก อืม GDP เลยเป็นแค่มิติเดียวเท่านั้นค่ะ เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องฉุกคิดตามเลยครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เห็นแบบชัดๆจากข้อมูลชุดนี้คืออะไรครับ สิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ในกรุงเทพอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ ครับ มีจังหวัดอื่นๆ โดยเฉพาะในภาคตะวันออก แล้วก็ปริมณฑลที่กลายเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญมากๆของประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากภาคอุตสาหกรรม แล้วก็การลงทุนขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ทำให้เราเห็นภาพรวมเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปจริงๆนะครับว่ามันมีศูนย์กลางความมั่งคั่งอื่นๆ นอกเหนือจากเมืองหลวง โดยเฉพาะที่ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรม แต่ก็อย่างที่คุณบอกต้องมองให้ลึกกว่าตัวเลข GDP เพื่อเข้าใจมิติอื่นๆ ของการพัฒนาด้วย ถูกต้องค่ะ และเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อสำหรับอนาคตของเรานะคะ น่าสนใจครับว่ามาเลยครับ คือถ้าหากศักยภาพของจังหวัดต่างๆ ที่เป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ยเขาได้รับการส่งเสริมสนับสนุน ให้พัฒนาไปสู่ความยั่งยืนจริงๆนะคะ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อม ไม่ใช่แค่เน้นตัวเลข GDP อย่างเดียว ครับ ลองจินตนาการดูสิคะว่า ในอีกสัก 20 ปีข้างหน้าภาพความเจริญของประเทศไทยเราจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน อืมน่าคิดครับ ค่ะ แล้วความมั่งคั่งที่ว่าเนี่ยมันจะกระจายตัวไปสู่คนส่วนใหญ่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหม อันเนี้ยเป็นโจทย์ใหญ่ที่น่ากลับไปคบคิดกันต่อมากๆเลยค่ะ